นเล่นเดินเล่นเดินเล่นออกกำลังกายเดินเล่นออกกำลังกายเนาะสวัสดีค่ะมาพบกับน้องชาบูนะคะตอนเช้าอากาศตอนเช้าไหนไปทางไหนจะไปไหนเดินเล่นก่อนจะไปเที่ยวเดินเล่นก่อนนะเดินเล่นในสวนก่อนนะไปไหนอากาศดีเนาะวันนี้อากาศดีมากเลยเมื่อคืนฝนตกอีกแล้วเมื่อคืนฝนตกนะคะตกหนักมากเลยเมื่อคืนเช้ามาก็เลยเย็นอยากไปแล้วชาบูอยากไปเที่ยวแล้วมากินขนมก่อนมากินขนมก่อนแล้วค่อยไปนะเร็วกินขนมเติมพลังก่อนเติมพลังแล้วค่อยไปเนาะเสียงเจ้ากาแฟร้องกาแฟอยากออกมาร้องอยากออกมาเหมือนกันพอแล้วไปเที่ยวแล้วไปทางไหนไปเปิดประตูให้ไปมาไปเที่ยวโอ้ยืดเส้นยืดสายก่อนเอาจะไปทางไหนเนี่ยชาบูจะไปทางไหนมาเปิดประตูให้ไปตอนเย็นเจอกันนะไปแล้วไปเที่ยวแล้ว